สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me กับผมเหมียวเติมใจครับวันนี้ผมอยากชวนทุกคนลองนึกภาพตามนะครับอีกไม่กี่เดือนจากนี้เราจะก้าวเข้าสู่ปี 2026 ซึ่งหลายสำนักวิจัยด้านอนาคตศาสตร์บอกตรงกันว่ามันคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของโลกการทำงานผมอยากถามเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยครับว่าคุณเคยคิดเล่นๆไหมว่างานที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้อีกไม่กี่ปีข้างหน้ามันยังมีคุณค่าอยู่หรือเปล่าหรือมันจะถูกแทนที่ด้วย AI แบบไม่ทันตั้งตัวบางคนได้ยินแล้วอาจรู้สึกเหมือนฟังเรื่องไกลตัวเหมือนดูหนังไซไฟแต่เอาจริงๆเลยนะครับผมกล้าบอกเลยว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันกำลังคืบคลานมาหาเราแบบเงียบๆโดยที่เราอาจไม่ทันสังเกตผมอยากเล่าเรื่องของพี่ตูนให้ฟังครับพี่ตูนเป็นนักออกแบบกราฟิกมากประสบการณ์ทำงานมากว่า15 ปีผ่านทั้งงานโฆษณางานหนังสือและงานออกแบบให้แบรนด์ดังๆเรียกได้ว่าเป็นมือเก๋าคนหนึ่งเลยแต่เมื่อปีที่ผ่านมาบริษัทที่พี่ตูนทำงานอยู่เริ่มทดลองใช้ AI อย่าง Midjourney และ Stable Diffusion ในการสร้างภาพประกอบโฆษณาแทนที่จะจ้างนักออกแบบมานั่งปั้นทีละไฟล์ผลลัพธ์ที่ได้คือภาพสวยเร็วและประหยัดงบประมาณวันหนึ่งหัวหน้าก็เรียกประชุมและพูดตรงๆว่าบางงานเราอาจไม่ต้องใช้กราฟิกดีไซเนอร์แล้วบอกตรงๆเลยครับว่าตอนนั้นพี่ตูนแทบช็อกเขารู้สึกว่าความสามารถที่สั่งสมมาครึ่งชีวิตกำลังจะหมดค่าในพริบตาหลายเดือนถัดมาเพื่อนร่วมงานบางส่วนก็ถูกเลิกจ้างจริงๆงานที่เคยต้องใช้คนออกแบบหลายวันตอนนี้ AI ทำได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมงแต่สิ่งที่น่าสนใจคือพี่ตูนไม่ได้ยอมแพ้ครับเขาเลือกที่จะเรียนรู้วิธีคุยกับ AI หรือที่เราเรียกกันว่า prompt engineering เขาใช้ AI เป็นผู้ช่วยในการสร้าง rough design แล้วนำมาปรับแต่งต่อในแบบที่มีลายเซ็นของเขาเองผลลัพธ์ที่ได้คืองานเร็วขึ้นลูกค้าพอใจมากขึ้นและเขาก็กลับมามีรายได้ที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเรื่องของพี่ตูนสอนเราชัดๆเลยครับว่า AI ไม่ได้มาแทนที่คนทั้งหมดแต่มันมาแทนที่คนที่ไม่ปรับตัวแล้วทำไมต้องปี 2026 ล่ะครับทำไมไม่ใช่ปีนี้หรืออีก 10 ปีข้างหน้าคำตอบก็คือหลายงานวิจัยยืนยันว่าช่วงปี 2024 ถึง 2026 คือระยะที่เทคโนโลยี AI จะหลุดจากแลบแล้วเข้าสู่การใช้งานจริงในธุรกิจทุกขนาด McKinsey วิเคราะห์ว่าในปี 2026 60% ของธุรกิจขนาดกลางและเล็กจะเข้าถึงเครื่องมือ AI ได้ในราคาถูกลงWorld Economic Forum รายงานว่าภายในปี 2027 อาชีพกลุ่มธุรการและเสมียนหรือ clerical jobs จะหดตัวมากที่สุดเพราะงานรูทีนซ้ำๆถูกแทนโดยอัตโนมัติ ILO องค์การแรงงานระหว่างประเทศเตือนว่างานกลุ่ม clerical และงานที่ผู้หญิงทำเป็นส่วนใหญ่เช่นธุรการจัดการเอกสารจะได้รับผลกระทบมากที่สุดสิ่งเหล่านี้แปลว่าอะไรครับมันแปลว่าผลกระทบจะไม่ได้อยู่แค่ในบริษัทใหญ่ๆแต่จะไหลลงมาถึงธุรกิจท้องถิ่นร้านค้า SME ไปจนถึงงานออฟฟิศเล็กๆในบ้านเราเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับเลขานุการที่เคยคอยจัดตารางงานผู้บริหารตอนนี้มี AI อย่าง ChatGPT หรือ Claude ช่วยจัดคิวประชุมสรุปอีเมลได้ในกี่วินาทีแอดมินเพจที่เคยตอบแชทลูกค้าตอนนี้แชทบอทตอบได้24 ชั่วโมงไม่มีบ่นไม่มีง่วงนักบัญชีที่เคยนั่งบันทึกตัวเลขซ้ำๆตอนนี้ซอฟต์แวร์ใหม่ๆสามารถทำบัญชีอัตโนมัติและส่งรายงานให้เจ้านายได้ทันทีนี่ไม่ใช่เรื่องอนาคตไกลตัวครับแต่มันเกิดขึ้นแล้วและจะชัดเจนยิ่งขึ้นในปี 2026 เพื่อนๆหลายคนอาจจะเริ่มกังวลแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วงานของฉันจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าวันนี้ผมจะเล่าแบบชัดๆเลยนะครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างที่นักวิจัยระดับโลกยืนยันว่ามีโอกาสสูงที่จะถูก AI เข้ามาแทนที่ 1. งานธุรการเสมียนงานเอกสาร clerical admin งานกลุ่มนี้คืออันดับหนึ่งที่สื่อและสถาบันวิจัยทุกแห่งพูดตรงกันเช่น World Economic Forum รายงานว่างานที่หดตัวเร็วที่สุดภายในปี 2027 คือ clerical และ secretariat ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเสมียนธนาคารแคชเชียร์หรือพนักงานกรอกข้อมูลตัวอย่างจริงบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งเริ่มลดพนักงานเอกสารเพราะใช้ AI จัดรูปแบบและสรุปข้อมูลได้
บางบริษัทใช้ RPA หรือ Robotic Process Automation ทำงานบันทึกข้อมูลแทนคน ผลลัพธ์คือความผิดพลาดลดลง ต้นทุนลดลง ทำไมเสี่ยง เพราะงานเหล่านี้มีแพทเทิร์นซ้ำๆ บวกกฎเกณฑ์ตายตัว AI ทำได้เร็วกว่าและไม่เหนื่อยครับ 2. งาน call center customer service ระดับพื้นฐาน ลองคิดภาพดูครับ เวลาเราลืมรหัสผ่านเข้าเว็บธนาคารไม่ได้ หรือตามพัสดุ เรามักจะเจอแชทบอทตอบก่อนใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือตัวอย่างชัดๆ ของการที่ AI เข้ามาแทนที่งานบริการลูกค้า McKinsey 2023 บอกว่า งานบริการลูกค้ากับงาน Office Support คือกลุ่มที่จะหายไปมากที่สุดจากการออโตเมชันทำไมเสี่ยง เพราะคัสเตอร์ส่วนใหญ่ถามคำถามซ้ำๆ เช่น สถานะสินค้าอยู่ไหน จ่ายเงินยังไง AI ตอบได้หมดในเวลาไม่กี่วินาที แต่งานบริการลูกค้าที่ต้องใช้ทักษะอารมณ์ เช่น การปลอบใจลูกค้าที่โกรธ หรือการแก้เคสซับซ้อน ตรงนี้ AI ยังทำแทนไม่ได้ครับ 3. งานบัญชีการเงินเชิงรูทีน พนักงานบันทึกบัญชี ตรวจสอบตัวเลข ทำเงินเดือน งานเหล่านี้ถูกซอฟต์แวร์บัญชีบวก AI ทำแทนได้มากขึ้นเรื่อยๆ World Economic Forum จัดงานด้านบัญชีกับทำเงินเดือนอยู่ในกลุ่มงานที่จะหดตัวเร็วที่สุด ตัวอย่างในไทย บริษัท SME เริ่มใช้ระบบ e-tax invoice และโปรแกรมบัญชีออนไลน์ ตัดความจำเป็นของพนักงานบันทึกข้อมูลออกไปทำไมเสี่ยง เพราะเป็นงานที่ใช้สูตรคำนวณและกฎระเบียบชัดเจน AI เลยทำได้แม่นกว่าครับ 4. งานขายหน้าร้านแคชเชียร์ตอนนี้เวลาเราไปห้างหรือร้านสะดวกซื้อ จะเห็นเครื่องเซลฟ์เช็คเอาท์มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ หรือแม้แต่ในต่างประเทศอย่างอเมริกา มีการใช้ AI Voice Ordering รับออเดอร์ Drive-thru แทนพนักงานจริงแล้ว นี่คือตามรายงานข่าวของ Osmil 2024 ทำไมเสี่ยง เพราะงานแคชเชียร์คือการสแกนบาร์โค้ดรับเงินทอนเงิน AI และเครื่องจักรแทนได้หมด แต่งานขายที่ต้องการการโน้มน้าว อธิบายสินค้า หรือสร้างประสบการณ์ให้ลูกค้า ตรงนี้ยังมีคุณค่าและแทนไม่ได้ครับ 5. คอนเทนต์เชิงปริมาณ low quality content อันนี้เจ็บหน่อยนะครับ โดยเฉพาะใครทำงานสายเขียนรีวิวสินค้า SEO content หรือบทความข่าวสั้นๆ เพราะตอนนี้ AI เขียนได้เร็วมากและเขียนเป็นพันๆบทความได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง OECD วิเคราะห์ว่า งานที่เน้นสร้างคอนเทนต์ซ้ำๆจะถูกกดดันมากที่สุด เพราะ AI สร้างได้เร็วกว่าแต่คุณค่าต่ำทำไมเสี่ยง เพราะคุณค่าเนื้อหาไม่ได้อยู่ที่ความใหม่หรือความลึก แต่เน้นปริมาณ AI ทำได้ดีกว่า แต่งานคอนเทนต์เชิงลึกงานเล่าเรื่อง ซึ่งมีมุมมองเฉพาะบุคคล AI ยังขาดครับ 6. งานแปลภาษาหรือถอดเทป ใครที่ทำงานแปลภาษาทั่วไปหรือถอดเทป จะเห็นแล้วว่าโปรแกรมอย่าง DeepL Google Translate Whisper ทำได้ดีขึ้นมาก IMF 2024 ระบุว่า แม้แต่งานทักษะสูงก็เริ่มได้รับผลกระทบจาก AI เช่นงานกฎหมาย แปลภาษา เพราะ AI ทำงานรวดเร็วและถูกกว่าทำไมเสี่ยง เพราะการแปลตรงๆ หรืองานถอดเสียงไม่ซับซ้อน AI ทำแทนได้เกือบสมบูรณ์ แต่งานแปลที่ต้องการบริบทวัฒนธรรม หรือ localize เชิงการตลาดยังต้องมนุษย์ครับ น้องแอนทำงานเป็นแอดมินเพจขายเครื่องสำอางครับ แต่พอเจ้าของร้านเริ่มใช้แชทบอทที่ต่อกับ Line OA ลูกค้าถามมาเป็น100ข้อความต่อวัน แต่บอทตอบได้ทันทีไม่ต้องรอคนพิมพ์ น้องแอนตกใจมาก เพราะงานที่เธอเคยทำอยู่ทุกวันมันถูกแทนที่แทบทั้งหมด สิ่งที่น่าสนใจคือแทนที่น้องแอนจะถูกเลิกจ้าง เจ้าของร้านกลับให้เธอไปทำงานสร้างคอนเทนต์ TikTok และงานวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าแทน รายได้เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนี่คืออีกบทเรียนครับว่า AI จะมาแทนบางงาน แต่จะสร้างงานใหม่ให้คนที่พร้อมเปลี่ยนตัวเอง หลังจากที่เราพูดถึงงานที่เสี่ยงสูงกันไปแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มใจหาย แต่ใจเย็นๆครับเพราะยังมีอีกหลายงานที่ AI ไม่สามารถเข้ามาแทนที่ได้ง่ายๆและบางงานนี่แหละจะโตขึ้นด้วยซ้ำในโลกปี 2026 1. งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เชิงลึก Creative and Originality AI อาจจะเก่งในการสร้างรูปวิดีโอหรือข้อความแต่สิ่งที่มันยังไม่เข้าใจจริงๆคือความหมายและเจตนาเบื้องหลังงานศิลป์งานที่ยังอยู่รอดนักโฆษณาที่สร้างไอเดียทะลุกรอบนักเขียนบทภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องจากประสบการณ์ชีวิต
ดีไซเนอร์ที่ใส่ลายเซ็นเฉพาะตัวลงไปในงาน OECD 2023 ย้ำว่างานที่ต้องการ Creative Thinking เป็นหนึ่งในทักษะที่ AI ยังไม่สามารถแทนได้อย่างสมบูรณ์ตัวอย่างจริงแคมเปญโฆษณา Dove Real Beauty ที่โด่งดังไปทั่วโลกเกิดจากอินไซต์ของผู้หญิงจริงๆที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยตามมาตรฐานสังคม AI ไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกละเอียดอ่อนนี้ได้ 2. งานที่ต้องใช้ Empathy ความเข้าใจอารมณ์มนุษย์ AI อาจจะตอบเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่มันยังทำไม่ได้คือการเข้าใจหัวใจคนงานที่ยังอยู่รอดนักจิตวิทยานักบำบัดโค้ชพัฒนาตนเองครูอาจารย์ที่เข้าใจสิทธิ์เป็นรายบุคคลพยาบาลที่คอยปลอบประโลมผู้ป่วย Harvard Business Review 2023 วิเคราะห์ว่า Emotional Intelligence EQ คือทักษะที่ AI ยังขาดและเป็นเกราะป้องกันงานที่ดีที่สุดลองนึกถึงตอนคุณเสียใจแล้วมีเพื่อนดีๆมานั่งข้างๆไม่ได้พูดอะไรมากแต่แค่ฟังและอยู่ตรงนั้น AI ไม่มีวันแทนได้ครับ 3. งานฝีมือศิลปะงานที่ต้องใช้ร่างกายจริงไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารงานช่างไม้งานหัตถกรรมหรือแม้แต่งานเกษตรบางประเภทงานเหล่านี้ต้องอาศัยประสาทสัมผัสและทักษะร่างกายที่ละเอียดอ่อนตัวอย่างจริงเชฟที่มีรสมือเฉพาะตัวช่างซ่อมนาฬิกาโบราณศิลปินที่สร้างงานปั้นที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณเพราะงานเหล่านี้ต้องอาศัยการสัมผัสกลิ่นรสชาติประสบการณ์ที่ AI ยังไม่สามารถเรียนแบบได้ 4. งานผู้นำการตัดสินใจเชิญกลยุทธ์ AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลและเสนอทางเลือกได้แต่การตัดสินใจที่กระทบชีวิตผู้คนยังต้องใช้มนุษย์ครับงานที่ยังอยู่รอดผู้จัดการ CEO หัวหน้าทีมที่ต้องบริหารคนหลากหลายความคิด IMF 2024 ชี้ว่าแม้ AI จะกระทบงานทักษะสูงแต่บทบาทผู้นำยังจำเป็นเพราะเกี่ยวข้องกับการสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจผมเคยได้ยินเรื่องของบริษัทหนึ่งที่วิกฤตหนักพนักงานขวัญเสียหมดแต่บริหารไม่เอาแต่ดูข้อมูลจาก AI เขาเดินไปคุยกับพนักงานทีละคนกอดให้กำลังใจและบอกว่าเราจะผ่านไปด้วยกันไม่มี AI ตัวไหนทำได้ครับ 5. งานที่ผสมผสานมนุษย์บวก AI อย่างชาญฉลาดนี่คือกลุ่มที่น่าสนใจที่สุดเพราะจริงๆแล้วผู้ชนะในยุค AI ไม่ใช่คนที่แข่งกับ AI แต่คือคนที่ใช้ AI เป็นเครื่องมือเสริมพลังตัวอย่างนักการตลาดที่ใช้ AI วิเคราะห์ Big Data แต่ใช้ความคิดตัวเองออกแบบกลยุทธ์ครูที่ใช้ AI ทำสื่อการสอนแต่ใส่ความเข้าใจเด็กของตัวเองลงไปผู้ประกอบการที่ใช้ AI ออกแบบสินค้าแต่เลือกเล่าเรื่องผ่านประสบการณ์จริงของลูกค้า McKinsey บอกว่าการใช้ AI อย่างถูกวิธีสามารถเพิ่มประสิทธิภาพงานมากกว่า 40% แต่ต้องมีมนุษย์คอยควบคุมครูรุ่นใหม่ในต่างจังหวัดที่ผมรู้จักเขาเริ่มใช้ ChatGPT ช่วยทำสื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กแต่ที่สำคัญคือเขาไม่หยุดแค่ให้เด็กอ่านสไลด์เขาเอามาเล่นเกมคุยโต้ตอบกับเด็กๆและใส่ตัวอย่างจากชีวิตประจำวันของชุมชนนี่คือตัวอย่างชัดเจนว่า AI ไม่ได้มาแทนครูแต่เป็นเพื่อนคู่คิดของครูในโลกที่กำลังจะเข้าสู่ปี 2026 เราไม่อาจปฏิเสธได้อีกแล้วว่า AI ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและการทำงานอย่างเต็มตัวแล้วหลายคนที่ผมคุยด้วยมักจะถามว่าแล้วเราจะทำยังไงดีบางคนกังวลจนแทบจะนอนไม่หลับเพราะรู้สึกเหมือนอนาคตถูกแขวนอยู่บนเส้นได้บางคนก็เลือกที่จะปิดตาไม่อยากคิดเพราะมันน่ากลัวเกินไปแต่ความจริงก็คือต่อให้เราจะหลับตาหรือเดินหนีไปไกลแค่ไหนการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะตามมาถึงเราอยู่ดีผมอยากบอกทุกคนก่อนว่าเราไม่จำเป็นต้องกลัวจนเป็นอัมพาตเพราะถ้าเรามองให้ดี AI ไม่ได้เป็นเพียงผู้แย่งงานแต่มันยังสามารถเป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมีมาด้วยเหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้มันยังไงลองคิดถึงเรื่องของน้องแอนที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้เธอเป็นแอดมินเพจที่เกือบจะตกงานเพราะเจ้าของร้านใช้แชทบอทตอบลูกค้าแทนแต่แทนที่จะยอมแพ้เธอเลือกที่จะเรียนรู้ว่าลูกค้าชอบคอนเทนต์แบบไหนสนใจโปรโมชั่นแบบไหนเธอหันมาทำคลิป TikTok รีวิวสินค้าเองและใช้ข้อมูลจาก AI วิเคราะห์พฤติกรรมผู้ติดตามปรากฏว่ายอดขายกลับพุ่งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อชีวิตเธอเปลี่ยนไปเพราะเธอเลือกที่จะใช้ AI เป็นบันไดแทนที่จะมองว่ามันเป็นกำแพงดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือปรับทัศนคติจากการมอง AI ว่าเป็นศัตรูมองมันว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมมันอาจไม่ใช่เพื่อนที่เข้าใจเราเสมอไป
แต่มันคือเพื่อนที่มีความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์บางด้าน เช่น คิดเร็ว ทำซ้ำๆได้ไม่เหนื่อย จำข้อมูลมหาศาลได้ในเสี้ยววินาที ถ้าเราใช้ความสามารถเหล่านี้ให้เข้าที่เข้าทาง มันจะกลายเป็นแรงเสริม ไม่ใช่แรงกด ต่อมาคือเรื่องของการ up skill และ re skill ผมชอบเปรียบเทียบว่าการเรียนรู้ในยุคนี้เหมือนกับการว่ายน้ำในแม่น้ำเชี่ยว ถ้าเราหยุดว่ายเมื่อไหร่ เราจะถูกกระแสน้ำพัดกลับไปทันที แต่ถ้าเรายังขยับ ต่อให้ไม่เร็วมาก เราก็ยังคงลอยอยู่ และไปข้างหน้าได้เสมอ ทักษะใหม่ที่เราควรเรียนรู้ไม่ใช่แค่เรื่องโคดดิ้งหรือ Data Science เท่านั้น แต่รวมถึงการรู้จักใช้ AI เป็นเครื่องมือ เช่น การเขียนพร้อมให้ได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ การตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดจากงานที่ AI สร้าง การเอาผลลัพธ์ดิบของ AI มาตีความ และเล่าออกมาให้คนเข้าใจง่ายขึ้น สิ่งเหล่านี้คือทักษะมนุษย์ที่ AI ไม่มี ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้า AI สรุปรายงานการตลาดให้เราได้ใน3หน้า สิ่งที่มันยังทำไม่ได้คือ การเอาตัวเลขแห้งๆนั้นมาผูกกับอินไซต์ของลูกค้าว่า เพราะอะไรคนรุ่นใหม่ถึงชอบสินค้าชนิดนี้มากกว่า และจะทำยังไงถึงจะทำให้เขากลับมาซื้อซ้ำได้ นี่คือบทบาทของมนุษย์อย่างแท้จริง อีกสิ่งที่ผมอยากเน้นมากคือ การสร้างตัวตน personal brand ลองถามตัวเองดูครับว่า ถ้าวันนี้คุณหายไปจากที่ทำงาน จะมีใครคิดถึงคุณเพราะตัวตน หรือแค่งานที่คุณทำอยู่ งานสามารถถูกแทนที่ได้ แต่ตัวตนไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ง่ายๆ คนที่สร้างเอกลักษณ์เฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การพูด ความคิดสร้างสรรค์ วิธีการเล่าเรื่อง หรือแม้แต่พลังบวกที่เขาส่งให้ทีม นี่คือสิ่งที่ไม่มี AI ตัวไหนแทนที่ได้ นอกจากนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning กลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างแท้จริง ผมเคยได้ยินคำพูดของอัลวิน ทอฟเลอร์ที่ว่า ผู้ไม่รู้หนังสือในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่คือคนที่ไม่รู้จักเรียนรู้ใหม่ ปรับตัวใหม่และเรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมชอบมากเลยครับ เพราะมันสะท้อนว่าการอยู่รอดไม่ใช่เรื่องของความเก่งที่สุด แต่เป็นเรื่องของการปรับตัวเร็วที่สุดต่างหาก สุดท้ายคือการมองหาโอกาสใหม่จาก AI ลองคิดดูครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันจะมีอาชีพใหม่เกิดขึ้นเสมอ เมื่อมีอินเทอร์เน็ตก็เกิดอาชีพอย่างนักพัฒนาเว็บบล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์เมื่อมีสมาร์ทโฟนก็เกิดอาชีพแอป Developer ยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์วันนี้ที่ AI กำลังมาแรงมันก็จะสร้างอาชีพใหม่ๆขึ้นมาเช่นกันไม่ว่าจะเป็น Prompt Engineer AI Auditor Data Curator หรือแม้แต่คนที่ออกแบบการใช้ AI ในธุรกิจเฉพาะด้านซึ่งทั้งหมดนี้ยังขาดคนที่มีความเข้าใจจริงๆอยู่มากเพราะฉะนั้นถ้าเรามองลึกลงไปเราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว AI ไม่ได้ปิดประตูอนาคตเราเลยมันแค่เปลี่ยนทางเข้าออกใหม่และใครที่ยอมเปิดใจเรียนรู้เร็วก็จะเป็นคนที่เดินนำคนอื่นเสมอเมื่อเราเดินทางมันกันมาตั้งแต่ต้นจนได้เห็นแล้วว่า AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนโลกการทำงานจริงๆหลายอาชีพกำลังถูกท้าทายหลายอาชีพกำลังจะหมดไปและอีกหลายอาชีพก็เติบโตขึ้นพร้อมกับการเกิดใหม่ของโอกาสครั้งใหญ่หลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจยังมีคำถามคาใจว่าแล้วเราจะทำยังไงดีหรือเราจะมีที่ยืนในอนาคตจริงๆหรอคำตอบผมคือมีครับและมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ทัศนคติแบบไหนมองโลกตรงนี้ถ้าเรามองว่า AI คือศัตรูเราจะหวาดกลัวมองทุกอย่างเป็นการแข่งขันที่เราสู้ไม่ไหวแต่ถ้าเรามองว่า AI คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เราเคยมีเราจะเริ่มเห็นเส้นทางใหม่ๆที่เปิดออกตรงหน้าผมชอบเปรียบเทียบว่าโลกที่มี AI มันเหมือนเราได้จักรยานเสี่ยวหวอบคันใหม่คุณอาจจะวิ่งได้อยู่แล้วแต่ถ้าได้จักรยานคุณจะไปได้เร็วขึ้นไกลขึ้นและมีพลังเหลือที่จะทำสิ่งอื่นต่อแต่ประเด็นก็คือคุณต้องยอมขึ้นไปปั่นเองไม่ใช่ปล่อยจักรยานทิ้งไว้แล้วบ่นว่ามันแย่งงานวิ่งของคุณสิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องราวในวันนี้ก็คือ AI ไม่ได้มาแทนที่คนทั้งหมดแต่มันมาแทนที่คนที่ไม่ยอมปรับตัวครับพี่ตูนนักออกแบบกราฟิกที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นเขาไม่ได้ถูก AI กำจัดออกจากวงการแต่เขาเลือกจะเรียนรู้วิธีทำงานร่วมกับมันผลลัพธ์ก็คือเขามีผลงานที่โดดเด่นกว่าเดิมและมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือแม้แต่น้องแอนแอดมินเพจที่เกือบจะตกงานเพราะแชทบอทเข้ามาแทนเธอเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นเหยื่อแต่กลับพลิกบทบาทมาเป็นครีเอเตอร์ที่ใช้ข้อมูลจาก AI สร้างคอนเทนต์ที่โดนใจลูกค้านี่คือตัวอย่างเล็กๆที่สะท้อนความจริงใหญ่ๆว่าอนาคตยังอยู่ในมือของเราผมอยากให้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ได้กลับไปถามตัวเองว่า
ถ้า AI แทนงานของฉันในวันนี้ ฉันยังเหลือคุณค่าอะไรที่เป็นของฉันคนเดียวคำตอบนั้นอาจจะอยู่ในความคิดสร้างสรรค์ของคุณ อาจจะอยู่ในรอยยิ้มและน้ำเสียงที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกอุ่นใจ หรืออาจอยู่ในวิธีเล่าเรื่องที่ทำให้คนอื่นเข้าใจเรื่องยากๆได้อย่างง่ายดายไม่ว่า AI จะฉลาดแค่ไหน แต่สิ่งเหล่านี้ยังเป็นลายเซ็นของมนุษย์ที่ไม่มีใครแทนได้ และผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ผมชอบมากของอัลวิน ทอฟเลอร์ที่ว่าผู้ไม่รู้หนังสือในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่คือคนที่ไม่รู้จักเรียนรู้ใหม่ ปรับตัวใหม่ และเรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเรายอมรับสิ่งนี้ เราจะไม่ใช่แค่ผู้รอดในยุค AI แต่เราจะเป็นผู้ชนะที่ใช้ AI เพื่อขยายศักยภาพของเราให้ไกลเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ และนี่คือเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ตอนโลก 2026 อาชีพไหน AI จะมาแทน ผมเหมียวเติมใจขอบคุณทุกคนที่รับทำมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้เพื่อนๆของคุณ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ